สวัสดีครับเพื่อนๆมาเจอกับผมอีกครั้งนะครับกับผมเอ็กธนานเกษรบัวครับวันนี้มาคุยกันต่อกับเรื่อง Airbnb Talk ครับซึ่งผมอยากจะคุยเกี่ยวกับนิติครับสิ่งที่ผมอยากจะคุยวันนี้ก็คือถ้าเกิดเราทำ Airbnb แน่นอนว่าเราก็ต้องพึ่งนิติแล้วเราก็อาจจะต้องมีการประสานงานกับนิติเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะคุยในเรื่อง4เรื่องครับว่ามีเรื่องอะไรบ้างที่เราควรจะต้องคุยกับนิติให้เคลียร์ก่อนที่เราจะทำ Airbnb ในตึกนั้นเรื่องแรกเลยก็คือคำนิยามว่า1เดือนในพรบห้องชุดของประเทศไทยเนี่ยเขาบอกไว้ว่าห้องอาคารชุดหรือแบบคอนโดนี่แหละที่เราเรียกกันถ้าเกิดคอนโดไม่ได้จดลิขสิทธิ์โรงแรมตอนที่ขึ้นทะเบียนเนี่ยคอนโดสามารถปล่อยเช่าได้เป็นรายเดือนเท่านั้นไม่สามารถปล่อยเช่าเป็นรายวันหรือรายอาทิตย์ได้ซึ่งนั่นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าเราก็ต้องมาคุยกับนิติว่าไอ้คำว่ารายเดือนของนิติที่เขามองเนี่ยมันหมายความว่ายังไงไอ้คำว่ารายเดือนเนี่ยมันอาจจะตีความไปได้หลายอย่างถูกต้องไหมครับปล่อยเช่ารายเดือนของผมอาจจะไม่เหมือนกันปล่อยเช่ารายเดือนของเพื่อนๆและที่สำคัญก็คือมันอาจจะไม่เหมือนกับคำว่าปล่อยเช่ารายเดือนของนิติเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรจะคุยกับนิติให้เคลียร์ว่าโอเคเราต้องการจะปล่อยเช่ารายเดือนผ่าน Airbnb และคำว่ารายเดือนของเราเนี่ยคือลูกค้าจะอยู่อย่างน้อย1เดือนเป็นต้นไปโดยถามนิติว่าอันนี้เนี่ยเข้ากับนิยามของคำว่ารายเดือนของเขาไหมซึ่งนิติเขาอาจจะมีการตอบโต้มาประมาณนี้ครับเขาอาจจะถามว่าโอเคคำว่ารายเดือนของเราเนี่ยขั้นต่ำกี่วันซึ่งของผมเนี่ยปกติผมจะตั้งขั้นต่ำไว้28วันเพราะสำหรับผมเนี่ยลูกค้าผมส่วนใหญ่เป็นลูกค้าต่างชาติและต่างชาติเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะคิดอะไรเป็นราย2อาทิตย์ทุกๆ2อาทิตย์การจ่ายเงินได้รับเงินเดือนหรือว่าการผ่อนชำระอะไรต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะทำกันเป็นทุกๆ2อาทิตย์เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมทำ28วันก็คือเหมือนเป็น4อาทิตย์มันก็จะตรงกับสเกจจูลในการได้รับเงินเดือนหรือในการจ่ายเงินอะไรต่างๆของเขาเพราะฉะนั้นผมมองว่าผมชอบใช้เป็น28วันมากกว่าเพราะมันสะดวกกับลูกค้าต่างชาติในการวางแผนการเดินทางก็ไม่อยู่กับผม28วันอะไรต่างๆแต่ตามกฎหมายไทยเนี่ยเขาไม่ได้ระบุว่าโอเค1เดือนของคุณหมายความว่าอะไร28วันเป็น1เดือนไหมซึ่งเดือนกุมภาพันธ์มันก็มี28วันถูกต้องไหมครับผมก็สามารถเถียงได้ว่า28วันก็เป็น1เดือนใน1เดือนกุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นถามว่ามันผิดเต็ม 100% ไหมมันก็อาจจะไม่ผิดขนาดนั้นและที่สำคัญก็คือการปล่อยเช่าขั้นต่ำ28วันเนี่ยไม่ใช่เป็นการปล่อยเช่ารายวันแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรจะคุยกับนิติให้เคลียร์ครับว่านิยามคำว่า1เดือนของเขาเนี่ย28วันได้ไหมหรือต้อง30วันเท่านั้นและอีกอย่างหนึ่งที่นิติอาจจะใช้ในการตอบโต้ถ้าเกิดเราบอกในอยากจะปล่อยเช่า Airbnb ก็คือเขาอาจจะตอบโต้ว่าการปล่อยเช่าผ่าน Airbnb เนี่ยมันไม่ใช่รายเดือนเพราะว่าเราไม่ได้คิดค่าเช่าเป็นรายเดือนเราคิดค่าเช่าเป็นรายวันซึ่งก็มีส่วนถูกต้องครับการปล่อยเช่า Airbnb เนี่ยเราสามารถตั้งราคาเป็นรายวันได้เท่านั้นว่าเราต้องการได้เงินเท่านั้นเท่านี้ถึงแม้ว่าเราจะตั้งค่าว่าลูกบ้านที่จะมาอยู่กับเราเนี่ยต้องอยู่อย่างน้อย28วันหรือ30วันแต่ว่าราคาเนี่ยมันมาจากการตั้งเป็นรายวันของเราซึ่งตามนิติเขาอาจจะมองว่านี่เป็นการปล่อยเช่ารายวันเพราะว่าการคิดราคาเนี่ยมันเป็นการคิดราคารายวันเขาอาจจะมองว่าการตั้งราคาเนี่ยจะต้องเป็นการตั้งราคารายเดือนเท่านั้นถึงจะเป็นการปล่อยเช่ารายเดือนซึ่งมันก็เป็นอะไรที่เราจะต้องคุยกับนิติให้เคลียร์ก่อนว่าโอเคถ้าทำไม่ได้แล้วเขาต้องการให้เราทำยังไงอะไรคือการตั้งราคารายเดือนหรือเราก็อาจจะต้องมีการทำสัญญาอะไรต่างๆที่มันมีราคาเป็นรายเดือนให้เขาดูเป็นตัวอย่างซึ่งนี่ก็คือเรื่องที่1ที่เราต้องคุยกับนิติให้เคลียร์ก็คือนิยามของคำว่าการปล่อยเช่ารายเดือนให้อย่างน้อยตรงกันกับนิติที่เขาต้องการส่วนเรื่องที่2ที่เราต้องคุยกับนิติให้เคลียร์ก็คือเรื่องสัญญาเช่าครับนิติส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะต้องการสัญญาเช่าเวลาที่มีการปล่อยเช่าให้ลูกบ้านอยู่ถูกต้องไหมครับเพราะนั้นเนี่ยเราก็ควรจะต้องทำตรงนี้ให้มันเคลียร์ขึ้นมาด้วยเพื่อที่เวลามีลูกค้าเข้าเราก็จะได้ส่งสัญญาเช่าตรงนี้ให้นิติดูเลยว่าโอเคถึงแม้ลูกค้าของเราเนี่ยมาผ่าน Airbnb ซึ่งถ้าเกิดจองผ่าน Airbnb มาเนี่ยมันจะไม่มีสัญญาเช่าอยู่แล้วเพราะว่ากฎกติกาอะไรต่างๆเนี่ยทำผ่าน Airbnb แล้วก็ผ่าน Term and Condition ของ Airbnb แต่
ถ้าเกิดนิติขอเราก็ต้องทำสัญญาของเราขึ้นมาเอง โดยส่วนใหญ่เวลาที่ผมทำเนี่ยผมก็จะเขียนมาครับว่าลูกบ้านได้จ่ายตังค์มาแล้วเท่านี้สมมติลูกบ้านจองมา40วันผมก็เขียนแบบว่าลูกบ้านได้จ่ายตังค์มาแล้วในการอยู่ห้องพักจากวันนี้ถึงวันนี้ และถ้าเกิดลูกบ้านจะอยู่ต่อครับผมก็มีเขียนเอาไว้ว่าถ้าลูกบ้านจะอยู่ต่อก็สามารถบอกผมได้โดยค่าเช่าก็จะเป็นเท่านี้ต่อเดือนหรือต่อ2อาทิตย์ก็ว่าไปนะครับแต่มันก็จะมีอยู่ในสัญญาทุกอย่างชัดเจนว่าลูกค้าของเราเนี่ยได้อยู่อย่างน้อย1เดือนจ่ายตังค์มาแล้วจากวันนี้ถึงวันนี้และเป็นในสัญญาเนี่ยเขาสามารถต่ออายุสัญญาได้ถ้าเกิดเขาอยากจะอยู่ต่อซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้การทำปล่อยเช่ารายเดือนของเราผ่าน Airbnb เนี่ยดูชัดเจนขึ้นและไม่เหมือนกับเป็นการปล่อยเช่ารายวันอย่างที่นิติเขาอาจจะคอรหาเราได้หลังจากที่เรามีสัญญาเช่าแล้วอย่างที่3ที่เราต้องมีให้นิติหรือคุยกับนิติว่าเขาต้องการไหมก็คือตม30ตม30เนี่ยตามกฎหมายเราจะต้องมีให้เขาอยู่แล้วครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นที่ถ้าเกิดเราให้แขกต่างชาติมาอยู่ในที่พักของเราเราจะต้องแจ้งกรมตรวจคนเข้าเมืองของไทยให้รู้ครับว่าเรารับแขกต่างชาติมาอยู่ที่บ้านของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยตม30เป็นอะไรที่เราต้องทำอยู่แล้วแต่เราก็ควรจะคุยกับนิติให้ชัดเจนว่าเขาต้องการตม30ด้วยหรือเปล่าเป็นการแนบไปพร้อมกับสัญญาเช่าของเราเพื่อที่เขาจะได้ชัดเจนว่าสัญญานี้ไม่ได้มาปากเปล่าแต่มันมาพร้อมกับการลงทะเบียนตมที่ถูกต้องแล้วจริงๆนั่นก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องคุยกับนิติให้เคลียร์ว่าเขาต้องการตรงนี้ด้วยไหมสิ่งสุดท้ายที่ต้องคุยกับนิติให้เคลียร์ก็คือการลงทะเบียนกับนิติโดยตรงครับในตึกบางตึกเนี่ยนิติเขาต้องการให้ลูกบ้านทุกคนเข้ามาที่ออฟฟิศนิติแล้วก็มาลงทะเบียนก็อาจจะมีฟอร์มแยกต่างหากของเขาที่เขาต้องการให้ลูกบ้านมาเซ็นโดยตรงแล้วอาจจะมีการทำสำเนาพาสปอร์ตอะไรก็ว่าไปซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งครับที่เราก็ควรจะคุยกับนิติให้เคลียร์ตั้งแต่แรกว่าโอเคถ้าเกิดเรามีลูกบ้านมาแล้วเราส่งเอกสารสัญญาเช่าไปแล้วเราส่งตม30ไปแล้วเราคุยกันเคลียร์แล้วว่าการปล่อยเช่ารายเดือนเนี่ย1เดือนมีกี่วันสำหรับนิติ28วันได้ไหม30วันได้ไหมหรือต้องมากกว่านั้นอะไรต่างๆสิ่งสุดท้ายที่ต้องคุยก็คือเขาจำเป็นไหมว่าลูกบ้านเราจะต้องไปลงทะเบียนกับนิติด้วยซึ่งถ้าเกิดเราคุย4เรื่องนี้พร้อมแล้วผมเชื่อว่าเราก็สามารถทำปล่อยเช่ารายเดือนผ่าน Airbnb ได้ในตึกนั้นอย่างไม่มีปัญหาเพราะเราทำตามกฎของนิติทุกอย่างเราทำตามกฎหมายไทยทุกอย่างแล้วเราก็ไม่ได้ทำอะไรที่มันแหกกฎที่จะทำให้นิติเอามาเล่นงานเราได้นี่ก็เป็นเรื่องที่ผมอยากจะฝากให้กับเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะลองทำกันเองมี Airbnb ของตัวเองอยู่ในคอนโดก่อนที่เพื่อนๆจะทำก็ควรจะคุยกับนิติใน4เรื่องนี้ให้ชัดเจนก่อนที่จะทำเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ทำ Airbnb อย่างถูกต้องถูกกฎหมายทั้งตามกฎหมายไทยและตามกฎของนิติของตึกที่เพื่อนๆอยู่ด้วยวันนี้ก็ฝากกันไว้แค่นี้ครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบวิดีโอแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์กด subscribe กันเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจอยากให้ผมช่วยดูแลห้องให้ที่เมืองไทยหรือที่กรุงเทพก็เข้าไปดูลิงก์ใน description ได้ครับผมมีลิงก์ให้เพื่อนๆสามารถเข้ามาจองเวลาคุยกับผมได้อยู่สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับขอบคุณมากเลยครับ